เราชอบเราเป็นคนชอบทำขนมแล้วก็คิดว่าถ้าเราเกษียณแล้วเราอายุเยอะแล้วเราจะควรจะทำอะไรดีก็คิดว่าทำกันในบ้านนี่แหละแต่เราคิดว่าถ้าเราทำขายเนี่ยวันหนึ่งสัก5 ชิ้น 10 ชิ้นมีคนหลงมาซื้อเราแล้วก็ชวนเราคุยน่าจะมีความสุขที่กว่าเรานั่งอยู่บ้านเฉยๆคุยกัน2 คนตายายก็คุยไปก็ทะเลาะกันไปอะเนาะเอาชวนอื่นมาทะเลาะด้วยดีกว่าป้าเริ่มมาแผนเกษียณตั้งแต่อายุ48แล้วค่ะชื่อรุ่งรัตน์อิทธิแสงนะคะชื่อว่าป้าอ้อนะคะอายุปีนี้ก็55แล้วค่ะเป็นเจ้าของร้าน JB Bakery ค่ะตอนสาวๆก็ทำงานบริษัทมา2 ที่แล้วก็มาเปิดโรงงานเย็บผ้าอยู่16 ปีเกิดจากการคิดว่าจะใช้ชีวิตวัยเกษียณยังไงดีให้มีความสุขเพราะเรารู้ว่าเราเป็นคนที่ไม่อยู่เฉยๆจะให้เรานั่งรอลูกกลับบ้านรอหลานก็คงจะลำบากก็เลยคิดว่าทำขนมเป็นของที่เราชอบอะค่ะฉันจะเปิดร้านแล้วทางออนไลน์นะพวกแก๊ปโรบินฮูดน่ะพวกเธอทั้งหลายช่วยตั้งชื่อร้านให้หน่อยก็ตั้งกันหลายชื่อแล้วไม่ประสบความสำเร็จอะค่ะก็ไปเห็นไอ้เจ้าหมาปักที่เลี้ยงไว้อะค่ะแล้วมันก็เป็นหมาที่ไม่ว่าแม่ทำอะไรอร่อยแม่ดีแม่หอมแม่มันกินทั้งหมดเลยอะค่ะก็เลยบอกกับลูกบอกว่าลองเอาชื่อมันมาตั้งสิมันชื่อ JB ก็แม่ไม่มีชื่อซ้ำแล้วก็โอเคดูนามมงคลสิชื่อก็ออกมาเฮงตัวอักษรทุกตัวออกมาดีหมดก็เลยตั้งชื่อว่า JB Bakery ไม่ถึงอึดใจค่ะมีเพื่อนคนหนึ่งโทรมาชื่อเนี่ยมันไม่ดีนะเธอจะเอาชื่อหมามาเป็นชื่อร้านน่ะเราก็บอกจริงอ่ะแต่มันตั้งชื่อไปแล้วอ่ะส่งไปหมดแล้วด้วยก็คิดอยู่2-3 วันแล้วก็โทรกลับไปบอกกับเพื่อนว่าฉันรู้แล้วว่า JB ย่อมาจากอะไร JB ย่อมาจาก Junior Branch แปลว่าสาขาของสวนพอสุขเพราะพี่มีคาเฟ่อีกที่หนึ่งที่ปทุมก็จบข่าวเรื่องนี้ไปแต่ทุกคนเวลามาถามเราบอกว่าเราจะไม่เล่านะว่า JB มาจากอะไรแต่ทุกครั้งเวลาคนถามอะค่ะก็เล่าทุกที บางทีเราก็ดูจาก YouTube ดูจากแอป Pinterest อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ลองมาทำเป็นคนที่ชอบทำอะไรด้วยวัตถุดิบธรรมชาติที่นี่จะไม่ใส่สารกันบูดแล้วจะชอบทำขนมอะไรที่มันคิดมาใหม่ๆไม่ซ้ำคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะชอบใช้ความคิดงั้นลูกค้าที่มาที่เนี่ยก็วันนั้นทานขนมอันนี้แล้วอร่อยอะไรเงี้ยแต่วันนี้ไม่มีแล้วก็ป้าเบื่อทำแล้วป้าจะทำอันนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่ทำอะไรแล้วชอบที่จะทำแล้วทำจริงต้องรู้จริงพอเราทำขนมเนี่ยแรกๆเราก็ดูผ่าน YouTube เนาะพอทำแล้วถ้าเราจะทำให้คนอื่นกินมันต้องทำอะไรที่มันจริงจังกว่านี้ไหมก็เลยไปลงคอร์สก็เรียนที่ Sweet Cottage เรียนมา8 เดือนเลยอะค่ะแล้วก็มาต่อที่เลอกระดงเบอร์อันนั้นเรียนตอนอายุ55เนี่ยแหละค่ะไม่มีเพื่อนเลยค่ะมีแต่ลูกกับหลานเป็นคนที่ไม่มีความเครียดกับชีวิตของตัวเองเพราะว่ามั่นใจในทุกก้าวที่ตัวเองจะเดินแต่ที่เรามองถึงว่าถ้าเราเกษียณไปแล้วเราจะแก่แบบไหนดีแก่แบบอยู่บ้านเฉยๆแก่แบบคนอ้วนหรือจะแก่แบบคนผอมดีเป็นคนที่ชอบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดอย่างนี้มากกว่าแต่สุดท้ายแล้วเราเป็นคนชอบทำงานอดิเรกเราชอบทำขนมเราชอบพบปะผู้คนเราก็เลยเลือกที่จะเปิดร้านเบเกอรี่ค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่พูดไปแล้วก็จะหาว่าเวอร์เนาะเป็นคนวางแผนตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าถ้าเราจบป .6 ที่นี่เราจะต่อที่โรงเรียนนี้เราจะเรียนต่ออะไรแต่บางครั้งเส้นทางที่วางแผนไว้บางทีมันก็สะดุดพอสะดุดปุ๊บเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเราต้องมีแผน2ในชีวิตละแผนที่เราเตรียมไว้มันอาจจะไม่ได้พอพูดถึงเรื่องวัยเกษียณเนี่ยเตรียมถึงขั้นที่ว่าถ้าเราเป็นคนชอบเย็บปักถักร้อยแต่แรกเนี่ยเราก็เลยสร้างบ้าน
ของเราเอาไว้ว่าถ้าเกิดลูกหลานไม่อยู่เราจะทำอะไรแล้วก็นั่งถักตุ๊กตาไปถักไหมพรมไปเราก็เลยซื้อไหมพรมทุกสีเข็มฟักทุกรุ่นทุกแบบที่เราอยากจะทำเก็บไว้ในบ้านเราก็สร้างบ้านที่จะไม่มีสเต็ปถ้าเราจะต้องนั่งวีลแชร์เราก็สามารถจะเข็นวีลแชร์ของเราเข้าห้องอาบน้ำได้เองทำธุระของเราได้ด้วยตัวเองอะค่ะเราจะต้องวางแผนไว้แต่ต้นเลยว่าเราอะจะต้องมีชีวิตยืนยาวประมาณแค่ไหนเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ต่อวันต่อเดือนต่อปีเราควรมีเท่าไหร่เราจะต้องเจ็บป่วยเราควรทำประกันสุขภาพไหมประกันแค่ไหนถึงจะเหมาะกับเราไม่ใช่ทำประกันไปเรื่อยเปื่อยใช่ไหมคะเราก็ต้องวางแผนทุกเรื่องอะค่ะว่าเราจะอยู่ยังไงความสุขของป้าอยู่ที่ใจป้าถึงสมมุติว่าเราเดินแล้วเราหกล้มอะเราก็ยังขำได้เลยก็ดีเหมือนกันหกล้มท่าไหนถึงจะมีความสุขถึงจะสนุกถึงจะไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถามว่าความสุขจริงๆอะก็อยู่กับรอยยิ้มของผู้คนซะมากกว่าเลยชอบให้ลูกค้ามาเที่ยวที่นี่ลูกค้ามาเที่ยวที่นี่อะจริงๆแล้วเขาไม่อยากเจอเจ้าของร้านนะคะเพราะว่าถ้าเขาเจอเจ้าของร้านอ่ะเขาจะไม่มีโอกาสได้คุยด้วยกันเองเขาจะมัวแต่คุยกับเจ้าของร้านมากกว่าตั้งใจว่าจะใช้ชีวิตให้มีความสุขจะใช้ชีวิตให้มีรอยยิ้มทุกวันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขออย่างเดียวขอให้ได้มีโอกาสได้ยิ้มขอขอบคุณโพชงเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรและพืชสัตว์ชาติ32ชนิดเพราะเราอยากให้คุณอยู่ทำดีไปนานๆ